วัสดีครับบริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วครับวันนี้มาพบกับเครื่องยนต์8สูบตัวนี้เป็นสูบ V นะครับมันจะมีลูกสูบอยู่ฝั่งละ4นะครับซ้ายกับขวานะครับนั่นคือรหัส F17D นะครับนี่นะครับเสียงโคตรดุดันนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ต้องบอกว่าเสียงน่ากลัวจริงๆนะครับมีแรงม้าทั้งหมด320ตัวนะครับที่ 2,200 รอบนะครับนั่นหมายความว่าแรงม้าจะมาไวมากๆเลยนะครับติดมือสุดๆนะครับประหยัดน้ำมันนะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้าจะนำไปลงเรือนะครับเครื่องยนต์ที่ร้านเราคัดเกรดมาให้ทุกท่านนะครับใช้งานได้อย่างยาวนานนะครับคุณภาพสูงนะครับไม่ต้องเปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับเป็นเครื่องยนต์ใช้งานน้อยและก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับมีรับประกันจัดส่งได้ทั่วประเทศนะครับนี่คือสภาพแป๊บต่างๆนะครับงดงามจริงๆนะครับใครกำลังตามหาอยู่นะครับแอดมินแนะนำเลยนะครับที่ร้านเรามีให้เลือกทั้งF17E นะครับ F17D แล้วก็ F20C นะครับแต่ละรุ่นก็จะมีความคล้ายกันต่างกันที่แรงม้านิดๆหน่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครต้องการแบบไหนก็เรียนเชิญมาปรึกษาได้ที่หน้าร้านของเราได้เลยนะครับหรือถ้าจะให้เราคัดให้ก็ยินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาสตาร์ทได้ชมกันนะครับนี่แหละครับ F17D เครื่อง8สูบ V8 นะครับสูบ V นะครับคัดเกรดคุณภาพนะครับส่วนใหญ่แล้วลูกค้ามักจะเอาไปใส่เรือกันนะครับเพราะว่าเป็นรุ่น8สูบที่อัตราดีอัตราเร่งดีแรงม้าดีประหยัดน้ำมันนะครับเหมาะกับการลงเรือเป็นอย่างยิ่งนะครับทุกอย่างสภาพพร้อมใช้นะครับเครื่องคัดเกรดของเราใช้งานได้ยาวนานนะครับเอาเร่งหน่อยจะบอกว่าเสียงโคตรจับใจนะครับสะดุ้งเลยนะครับเร่งทียังน่ากลัวมากเลยเอาอีกทีอีกทีอีกทีสุดท้ายโอเคครับโอเคพ่อเดือดเลยครับวันนี้โอเคพบกันที่เซียงกงสระบุรีครับผม